กัดแม่งเลยแดนนี่กัดแม่งเลยมันจะต้องมาหาคนแม่ไม่นะไม่ต้องมาหานะไม่ต้องนะไม่ต้องมาหานะมันเป็นอะไรกับสายนักหนาวะแดนนี่ฮะไม่ต้องมาจับสายของน้าเนาะอะไรอีกล่ะขนมป๊อกกี้ของน้าอ้คือโอ้ยเป็นท่อนขนมปังเลยอันน่ะแดนนี่เอ็งอะไรเยอะทำไมคุณเสียงดังอย่างนี้คะคุณแดนนี่มิวไม่เลิกเหมือนกันคักทั้งวันเลยคุณนั่งอะไรของคุณคะแดนนี่อ้าวค่ะเห็นมากัดมือนะเหนื่อยจัดเหรอแดนนี่มาพิงมือนะเนี่ยพี่เพนแดนนี่ไม่อยากนอนแล้วไปหาแม่เองไปนอนไปตะกี้มันอยู่ๆก็นั่งมาพิงมือหนูอะอยู่บ้านไหมคะถ่ายลิงด้วยติลิงอยู่ไหนนะเอ้ย